จำทำไมไม่รู้เรื่อง พี่นรินทร์ ใช่เหรอ ใช่พี่เหรอเล่นเดี๋ยวพี่อาจจะหายไปก็ได้นะ ใช่พี่จริงๆด้วย พิสูจน์สิ พี่ตายไม่ได้ สวรรค์ยังไม่ให้พี่ตาย พี่ต้องกลับมาแก้แค้นให้คนที่มันทำกับพี่ก่อน หมายความว่าที่พี่ตกผาน้ำตกอะไม่ใช่อุบัติเหตุใช่ไหม พี่ถูกหมาลอกกัด หมาที่มันได้ดิบได้ดีในภูนาลาหมาที่พ่อเราเลี้ยงมันจนเชื่องแล้วก็ไว้ใจมันแต่สุดท้าย มันก็ลอบกัด แล้วก็คิดจะฆ่าพี่ ภูนาราต้องเป็นของฉัน ภูนาราต้องเป็นของฉันคนเดียวเข้าใจไหมอย่าอย่าไอ้
เดินหน้าต่อ เราได้ทำในส่วนที่ยากแล้ว คือกำจัดไอ้นลิน อีกไม่กี่ก้าวก็จะได้ภูนารามาอยู่ในมือแล้ว ต้องสู้ให้ถึงที่สุด ฉันจะไม่มีวันลืม วันที่จะเอาคืนไอ้นาราด้วยการจัดการกับลูกชายมัน ดูพายุทรายย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันวัน31และเว็บไซต์ www.131.net นี่เข้าไปทำอะไรในห้องควบคุมกล้องวงจรปิด ก็มาเอาข้อมูลภาพทั้งหมดที่กล้องบันทึกไว้ได้ยังไงล่ะ ฉันจะแฉแกให้หมดทั้งโรงแรมเลย แกไม่มีวันที่จะมีน้ำหน้าได้อยู่ที่นี่อีกแน่ ที่ไอ้อิดมันซัดทอดเธอซ้ำไปซ้ำมาเรื่องว่าเธอฆ่าสมศรีฉันว่ามันก็ต้องมีมูลบ้าง อัศมี ผมกลับมาแล้วครับอาดีใจไหมครับ ที่ยังไม่ตาย โ